สวัสดีค่ะพบกับช่อง Eat with Pai ASMR นะคะวันนี้ซิมากินนี่อย่างวัดดีจ้ะตำขนมเส้นค่ะไส้กุ้งสุกกับกุ้งดิบนะจ๊ะแล้วก็มีผักนี่ค่ะทีเด็ดสตอมากหลายจ้ะสตอเนี่ยนี่จ้ะวิธีล้างกุ้งหนูเคยมีเฮ็ดคลิปแล้วนะจ๊ะถ้าเกิดใครสนใจนะจ๊ะอยากเบิ่งนะจ๊ะเดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ไว้ให้โอเคมากินกันจ้าไปมือแล้วนะจ๊ะกุ้งหวานกรอบสุดยอดเลยจ้ะเปรี้ยวน้ำแซ่บค่ะ
อืมอืมสุดยอดเลยจ้ะกุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะกุ้งก็เต็มปากเต็มคำค่ะมาเด้อจ้ะกินกับสตอสุดยอดจ้ะ
ฮ็ดกินเองนี่ถือใจเลยจ้ะมันดีกว่าซื้อเขากินเนาะจ้ะเพราะว่าเวลาเราเฮ็ดกินเองอะเขาจะรู้ว่าเขาใส่อีหยังแน่แล้วเขาล้างสะอาดดีบ่นะจ้ะขอผักยกเผ็ดมาจ้ะมาต่อจ้ะสุดๆเลยจ้ะแต่ว่ากินคลิปใดก็สุดทุกคลิปนะจ๊ะมาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อแล้วก็ลุยอีกจ้ะ
ร้านที่เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะเผ็ดสุดยอดจ้ะเอาไว้เพียงเท่านี้นะจ้ะล้มออกหูแล้วเผ็ดสุดๆเลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่องของหนูในเด้อจ้า Eat with Pa ASMR เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ